ชมบรรยากาศตรงนู้นกันเลยค่ะตามมาตามไปนะศาลาเล็กนะคะเดี๋ยวเราก็จะมันมีศาลาเล็กเยอะมากเดี๋ยวชี้ให้ดูนะคะว่าตรงไหนเป็นศาลาเล็กนะคะมากเลยค่ะทุกคนดูสิมีกิ่งไม้ด้วยมีที่นั่งทางด้วยค่ะดูสิคะ เดี๋ยวโอเค แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงศาลาใหญ่แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปชมบรรยากาศตรงศาลาใหญ่กันเลยค่ะมาเลย ริมคลองเดี๋ยวโอเคเรา แล้ ถึ ว ง ตอนนี้นะคะเราก็ถึงศาลาใหญ่แล้วแล้วเรานะคะจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของศาลาใหญ่กันเลยค่ะตามมาเลยเดี๋ยวค่ะบรรยากาศน่าลงทุนมากค่ะสวยมากเลยค่ะทุกคนแบบว่าขาดไปอย่างนึงอ๋อแล้วค่ะพาทุกคนนะคะเข้าไปดูในศาลาเล็กค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะมาเลย แม่บอกว่ามันจะเก็บเคาน์เตอร์ทุกวันบอกโอ้ยทันเขาเก็บไข่เที่ย ตอนนี้นะคะเรานะคะก็มาถึงศาลาเล็กแล้วนะคะ แต่ศาลาเล็กเนี่ยมีหลายศาลาแบบนี้เลยนะคะ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะไปชมบรรยากาศของศาลาใหญ่กันต่อค่ะ แต่ว่าเรามีคำถามนะคะว่า ทุกคนนะคะชอบบ